จะเอ๋ จ้าเอ๋ เชิญครับที่ผมเพิ่งดูทีเซอร์เลยฮะ จอมขมังเวท สุด จอมขมังเวทเลยเหรอครับ ฟิล แวมไพร์ ๆ อันนี้คือเป็นแบบไพลอตอย่างเดียวหรือว่าแบบเริ่มถ่ายไปแล้ว ยังไม่เริ่มถ่ายครับ ที่เห็นทั้งหมดอันนั้นคือไพลอตอย่างเดียว แค่ไพลอตอย่างเดียวที่ผม โคตรเท่ โอ้ อะ โห เฉพาะไพลอตค่าทำเท่าไหร่อ่ะ โอ้ ซื้อบ้านได้หลังหนึ่งอะพี่ ใช่ป่ะ ว้าย นี่ก็ศพที่ 4 ของเดือนแล้วนะครับ สภาพศพแบบนี้ต้องเป็นฝีมือพวกมันแน่นอน พวกเรือนมา ดูโปรดักชันดูแบบไลติ้งดูวิธีการตัดดู CG ดูเลย คือไม่ใช่อะไรนะพี่จริง ๆ ผมก็ไม่ได้อยากจะลงทำหรอกแต่ว่าพอพี่เก็ตบอกว่าเวลาผมไปเสนอใครว่าเอ้ยผมจะทำซีรีส์แวมไพร์มันโดนรีเจ็คตลอดเลย คนไม่เห็น คน ภาพ ไม่เห็นภา คน พ มันไม่เห็นภาพ คนไปนึกถึงมาแยกเขี้ยวมาแย แล้วใส่ ก ชุดแบบแดก ใส่ชุดแบบแดคิล่าหรื บิ อน แบบ บินหรือใส่คอนแทคเลนส์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้ตีความแวมไพร์แบบนั้นเว้ยผมต้องการ humanize vampire vampire มันแค่เอามาเป็น journey ของเนื้อเรื่องเฉยๆแต่ว่าจริง ๆ แล้วเนื้อเรื่องจริงคือความเป็นมนุษย์ของมนุษย์ อืม จิตใจคือจริง ๆ เรื่องนี้เป็นรอมคอมนะพี่รู้ป่ะเมื่อกี้ที่พี่ดูอะ อ่ะ ใช่หรอ ใช่ใช่ใช่จริงๆ มัน เรื่อง โค นี้ ตรจะจึ้งเลยมันโคตรจะเท่แล้วโคตรจะบู๊ มันแบบแอคชั่นเลยนะ เขาจะแอคชั่น โค เล ตร ย จะบู๊อะ ผมต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็น true story สอรี่ true story ใช่ มันมาจากชีวิตเรื่องเกี่ยวกับความรักของผมเอง เอาเหรอ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นพวก dialogue พวกอะไรต่างๆนานาเนี่ยมัน อ่า คือเป็น dialogue ที่ผมเคยพูดกับคนคนหนึ่งแล้วทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ แล้วก็ แต่เอามาตีความใหม่ ใช่ มันเป็นอดีตเมื่อนานมาแล้วแบบ อ่า ผมแค่เอามาเป็น inspiration เฉยๆแล้วก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบ stage of relationship อะไรเงี้ยที่แบบว่าโอเคแรกๆเริ่มมันก็แฮปปี้กันดีหรอกมัน passionate มัน full of love มันมีความรักทุกอย่าง แต่ว่าพอ once เราได้รู้จักตัวตนเขาจริงๆเนี่ยมันเหมือนกับเฮ้ยจริง ๆเขาเป็นแบบนี้เหรอก็เหมือนกับแบบ อืม เฮ้ยเดี๋ยวผมสปอยแล้วพอกันนะ ก็ เดี๋ยวผมสปอย เลยเหมือนไดอะล็อกที่ในตัว ทีเซอร์ ทีเซอร์ว่าบางทีคนที่เราคิดว่ารู้จักดีแล้วอะอาจจะเป็นอีกคนที่เราไม่รู้จักเลยก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ใช่ เป็นคนรัก ซึ่ง อะไรอ ส ย่าง คริปต์พ เงี้ วย กนั้นผมก็เขียนเองหมดเลย เพราะว่าพวกหัวข้อที่ต้องการสื่อสารเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจน พี่แต่ว่าทำดีมากเลยอะ ใช่ มันทำดีมากแล้วก็แบบ ทำดีมากเลย มันเท่มัน เชี่ยโปรดักชั่นหนัง ช็อต เลยอะ ให้มันดูแบบฝรั่ง พุ่มกับคนเดียวกับที่ทำไพลอตของเจฟ อ๋อ ใช่ ส่วนผมเนี่ยเป็นของผมเป็นแอคชั่นดีเรคเตอร์ผมทำฝั่งแอคชั่นทั้งหมด ซึ่งเดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ที่ทำแค่ไพลอตแค่เนี้ยยังซื้อบ้านได้หลังหนึ่งอะแล้วถึงเวลาโปรดักชั่นได้เป็นซีรีส์ใหญ่แล้วอะเชื่อมันต้องใช้เงินเท่าไหร่วะเนี่ย นั่นแหละดิ ผมบอกได้เพราะว่าผมไม่รู้ว่า โอ้มันต้องใช้เงินเยอะมากเลยนะเนี่ย ก็อันนั้น เป็น10 อะ อันก็ซื้อบ้านได้อีกหลังหนึ่งแต่ว่าเป็น ใช่ไหม บ้านอีกแบบหนึง บ้านแบบ เป็นบ้านใหญ่ โตบ้านใหญ่โต ซึ่งแต่ว่าตอนนี้เราก็ทำไพลอตแล้วเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของการแบบ ช่วง ฟันดิ้งเอาเงินมาทำ ใช่อยู่ในช่วง funding แล้วก็คุยเรื่องแพลตฟอร์ม ว่าเราจะเอาลงแพลตฟอร์มไหน แล้วก็หาพาร์ทเนอร์แล้วก็ล่าสุดก็มีบินไปญี่ปุ่นไปคุยงานนู่นนี่หลายๆอย่างเนี่ยคือผมก็คือในฐานะ CEO คือผมเพิ่งเปิดบริษัทของตัวเอง MDA Entertainment ซึ่งจริง ๆ มันไม่ใช่แค่บริษัทที่จะทำซีรีส์อย่างเดียว คือมันจะมีอย่างอื่นด้วยมากมายทั้งหมดที่เกี่ยวกับ Entertainment ไม่ว่าจะเป็นโอเคมีซีรีส์มีหนัง ในอนาคตก็อาจจะมี MDA Music เป็นทำเพลง อาจจะเป็น create content ต่างๆนานาหรือไม่ก็พวกคอนเสิร์ตหรือ music festival หรืออะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับ entertainment ทั้งหมด ซึ่งจริงๆ หลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าไมค์กลับมาไทย เนี่ยไม่รู้ ใช่ เหมือนกัน ทุกคนจะคิดว่ายังอยู่นู่นอยู่ ใช่ประหลาดมากเลยเนี่ยผมไปถ่ายรายการช่วงทุกคนก็แบบว่าอ้าว กลับมา ไม่ได้ แล้วเหรอ ถ่ายต่างประเทศเหรอ เออ จริงๆผมอยู่ไอคอนสยามนี่เองนะถ่ายกัน อ๋อเหรอ เราถ่ายกันอยู่ไอคอนสยามเนี่ยแล้วผมก็อยู่ไทยมานานมากสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยพอเปิดบ ตั้ง ริ ห ษั ลั ท งก็จบคอนเสิร์ตแล้วครับ ไม้กลับมาอยู่ตั้งแต่ตอนที่มาออก ผม รายการ อยู่ นานแล้วนี่ ผมอยู่ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนะ ที่ ที่ มา เรา ออก มา รายการ ที่มาออกรายการ ตอนนั้นคือคอนเสิร์ต อยู่ไปแล้วเว้ย เรา ตอนนั้นผมก็อยู่แล้ว เราก็ไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่ประเทศไทย ผมก็อยู่เนี่ยอยู่ตลอด แต่เพียงแค่ว่าไม่มีใครรู้ลูกค้าไม่รู้ไม่มีใครรู้ แล้วก็เขาก็นึกว่าผมอยู่ต่างประเทศกันหมด ซึ่งจริงๆผมอยู่ไทย แล้วก็การว่าไม่มีใครจ้างงานเขาคิดว่าผมอยู่ต่างประเทศ คิดว่าไม่อยู่ ตอนนี้กลับมาเบสที่ไทยแล้ว ตอนนี้ผมกลับมาเบสที่ไทย แล้วก็มาโฟกัสที่การเปิดบริษัท MDA Entertainment แล้วก็ เพื่อ รับงานตามปกติได้เลย ใช่รับงานตามปกติได้เลยครับผมแล้วก็จริงๆ บริษัทเนี้ย purpose ของมันไม่ได้ต้องการเปิดแค่เพื่อทำซีรีส์ทำหนังผมต้องการความเปลี่ยนแปลง ผมกลับมาเพื่อเอาประสบการณ์ทั้งหมดของผมที่ไม่ว่าจะไปทำงานที่จีน ต่างประเทศฮอลลีวูดหรืออะไรพวกเนี้ยเอากลับมาเพื่อที่จะพัฒนาวงการ as a whole อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ซึ่ง แปลองค์ความรู้ที่เราไปทำ แปล งาน อง มา ค์ใช่ใช่ใช่ มันก็จะได้แบบว่าอีก เอม สี พัฒ หนึง นา จะได้อี ก็ ก เนี่ย สีหนึง ดูรสนิยม ของ ที่ทำไพลอตรู้เลยโอ้โห ครับ เมื่อกี้นั่งดูไอ้พลอยแบบ เท่ว่ะ นี่แม่ง
แม่ง พี่ชอบซีนไหนสุดพี่ชอบซีนไหนสุด ชอบทุกซีนเลยเพราะเราชอบเกรดดิ้งสี อุ๊ย อ๋อ ฉันชอบ สีที่แม่งเกรดดิ้งออก อ้าว มาแบบ สีสวย เป็นสีสวยเลย ไอ้จั อะ งหวะนั้นก็ดีไอ้จังหวะแค่เดินไปอยู่ตรงเยาวราชอะแล้วก็แบบฟุบตัดออกไปแค่นั้นกูยังขนลุกเล จ ย ริงๆ นั่นไม่ใช่เยาวราชนะพี่ อ้าว เอ้า นั่นคือแค่ถนนธรรมดาที่ข้างหลังคือ CG หมดเลย ว้าว อุ้ย โอ้ ใช่ คือถ่ายกรีนแล้ว CG เอา ไม่ใช่กรีนด้วยครับผม อ๋อเหรอ คือผมถ่ายบนถนนธรรมดาที่ไม่มีอะไรเลย แล้ว ซึ่ง จัด คน แส ไท ง ยทำหมด เดียวคนไทยทำหมด โอ้ เก่งอะ color grading ผมก็เข้าไป color grading เนาะสวย ใช่ผมเข้าไป สวย color grading เพราะผมมีสีที่ผมต้องการ specific มากๆอะไรเงี้ย แต่มันก็เข้ากับไพลอตที่ทำออกมา เพราะว่าถ้าจะไปให้เป็นสีแบบหวานๆก็คงไม่ใช่อ่ะก็ถูกต้อง แล้วก็ หะ ติด ใช่ ถ้าติดบลูก็จะดูฝรั่งหน่อยแต่เนี่ยมันพอมันติดเขียวนิดนึงมันก็ดูลึกลับมันดูแบบ เทรลเลอร์หน่อย มีความแวมไพร์แบบเห็นเลยว่าไฟเฟยแม่งดูอมเขียวหมดเลยแบบ มีความเป็นก็อตแทมไหม ประมาณ ฟิลนั้นฟิลนั้น จริง ฟิลนั้น ๆจริงๆมันเป็นประมาณนั้น แต่ว่าของผมเนี่ยมันจะเป็นมูดฝรั่งแต่ผิวเกาหลีแนวๆนั้นฟิลนั้นซีรีส์ตัวซีรีส์ที่มันจะเป็นนะมันจะเป็นฟิลแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นไบลิงโก เป็นซีรีส์ไทยที่พูดทั้งไทยและอังกฤษเหมือนกับชีวิตจริงของเราเลยที่แบบว่าชีวิตทั่วไปปกติเราคุยกันยังไงแล้วถ้าเราเจอคนที่เขาพูดภาษาอังกฤษได้เราก็จะคุยไทยปนอังกฤษไทยปนอังกฤษ why not ใช่ไหมเพราะว่า target group ของผมอะก็คือคนรุ่นใหม่ อืม แล้วคนรุ่นใหม่พร้อมที่จะดูซีรีส์ต่างชาติด้วยซับไตเติล ใช่ เพราะฉะนั้นการที่เขาดูซับไตเติลมันก็ไม่แปลก เป็นเรื่องปกติ แล้วก็พวกแคสอย่างไงที่ผมเลือกมาเพื่อนกันหมดเลย แล้วคนดูหน้าตาเป็นแวมไพร์หมดเลยนะ ใช่ใช่ คือตอนเขียนบทเนี่ยผมเลือกแคสก่อนที่จะเขียนบท โอ้ เอาเหรอ ใช่ ผมทำงานแบบ reverse เลย เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าบทมันมาก่อนแล้วค่อยไปเลือกแคส ผมรู้สึกว่าไม่ใช่ จริงๆ ผมก็เป็นคนเขียนบทเหมือนกัน แต่ว่าคือแค่เรายังไม่เคยได้พูดออกไป เรายังไม่เคยมีเครดิตในด้านนี้ต่างๆ นานา แต่ว่าจริงๆ ผมก็เขียนได้ทำบท ทำเองเกือบ ได้ หมดเลยเนี่ย มันโค คือ ตรจะโตเลยตอนเนี้ย ผมแค่รู้สึกว่าในฐานะ CEO ของบริษัทที่เรากำลังจะเปิดเนี่ย ผมควรจะต้องรู้ทุกอย่าง อืม ในแต่ละมุ ทุก ม ฟังเนอะ ทุกสัดส่วนทุกอย่าง ผมต้องทำเองได้ทุกอย่างก่อน ผมถึงจะคุมงานได้ ก่อนจะไปจ้างคนอื่น ใช่ ก่อนจะไปจ้างคนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเนี่ยคืองานที่มันทำสโคปแบบเนี้ยถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยต้องใช้เวลา 2 เดือน ผมบอกว่าไม่ผมทำได้ภายใน1 อาทิตย์อะแล้วทำไมคุณถึงบอกว่า 2 เดือน อ๋อ จะได้รู้ก่อนว่าเราทำได้ ใช่ ประ เรา มาณ จะ ไหน ได้ไปสู้กับเขาได้ ใช่ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะเราก็โดนเขาหลอกเราก็ไม่รู้ถูกไหมเพราะว่าผมก็เคยเจอเคสพวกนี้ที่แบบว่าโอ๊ยไม่ได้หรอกนู่นนี่แล้วแบบผมบอกว่าทำไมไม่ได้ แล้วผมก็ทำให้ดู เนี่ยมันได้อย่างเงี้ย อยากรู้ว่าทำไมถึงแบบว่าเริ่มมาจากเป็นนักแสดงแล้วเริ่มมาทำอะไรที่เป็นของตัวเองมากขึ้น มี แบบ production ซีรีส์ทำโปรดักชันตัวเองหรือเปิดบริษัท คือมันมีหลายข้อมากเลย มันมีข้อหนึ่งที่ตลกมากเอาจุดเริ่มต้นของมันก่อนแล้วกัน จะเริ่มต้นก่อน ตอนนั้นเป็น ตอนนั้นเป็นก๊อปไม้แล้วแบบคือผมไปถ่าย MV ตัวหนึ่งแล้วคือทีนี้เนี่ยก็ ตั้งแต่ยุคก๊อปไม้เลยเหรอ ยุคก๊อปไม้เลยพี่ โอ้ ยุค โห ก๊อปไม้ไอ โคตรนาน อินสปิเรชันเนี่ยมันเริ่มจากยุคก๊อปไม้ตอน จิ๋ ที่ ว ว่าไปถ่าย MV อันหนึ่งแล้วแบบผมก็ไปพร้อมก๊อปอะแหละ6 โมงเช้าเที่ยงแล้วผมยังไม่ได้ถ่ายเลย อันนี้ปอ ผมไปนั่งเล่นกับไก่อยู่ อ่า ไก่มันอยู่ในซีนอะมันอยู่แถวๆนั้นอะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับในซีนหรอกแต่ว่าผมก็ไปนั่งโยนหินเล่นกับไก่สักพักนึงพอมันเที่ยงแล้วคือผมก็นั่งแต่งหน้ามาพร้อมก๊อปก็รอมา6 ชั่วโมง7 ชั่วโมง หน้า ก็ยัง หยา ไม่ แล้วอะเฮียหน้าหยาแล้ว หน้าละลาย หน้า ร้อน เลือก ร้อน แล้วเราก็เลยเดินไปถามผู้กำกับบอกว่าพี่เอาผมมาเป็นตัวประกอบเหรอคือคำตอบที่เรา expect อะพี่คิดว่าผม expect ว่าอะไรผมก็ต้อง expect ว่าแบบเฮ้ยไม่ใช่อย่าคิดมากนู่นนี่เขาพูดอะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าประมาณนั้น และใช้น้ำเสียงเนี่ยประมาณนั้นและไอ้คำว่าประมาณนั้นเนี่ยแค่คำเดียวอ่ะมันก้องอยู่ในหัวผมจนถึงทุกวันเนี่ยแล้วผมก็เลยรู้สึกแบบอยู่ๆก็ตั้งความฝันตัวเองขึ้นมาว่าอยู่ๆวันหนึ่งเราอยากจะทำเบื้องหลังหลังจากแยกกอล์ฟไม้ปุ๊บเสร็จผมก็เริ่มทำเบื้องหลังไปทำ MV เอง ตามฝันตัวเองเลย ตามฝันตัวเองเลย อ่า ใช้ตรงนี้เป็น drive เลยตามฝันตัวเองเลยแล้วผมไม่รู้อะไรเลยนะไม่เคยเรียนไม่เคยทำอะไรใดๆทั้งสิ้น แค่เคยดูต่างๆนานาและ inspired แล้วก็ MV ตัวแรกไม่เคยเรียนรู้อะไรเลยเกี่ยวกับการบริหารการเป็นโปรดิวเซอร์ของการทำ MV ผมไปเรียนรู้หน้างานหมดเลยผมไปบอกพี่ตากล้องพี่ผมขอมุมนี้นะผมขอดอลลี่แบบนี้นะผมขออย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ผมไม่รู้เลยว่ามันสับมันคืออะไรแล้วก็ทำออกมาได้เข้าห้องตัดต่อก็เข้าไปตัดเอง เขาไปช่วยนั่งห้องในห้องตัดด้วย ผมไปนั่งดูอยู่1 ชั่วโมงแรกแล้วผมก็ดูว่าเขาใช้โปรแกรมอะไรตัดยังไงแล้วผมก็บอกพี่ผมขอโทษนะ สอนหน่อย ผมขอลองหน่อยก็ให้พี่เขาสอนพี่ก็เขาอ๋อกดตัดงี้ทั้งพี่ปล่อยผมไปเลยผมก็นั่งอยู่นั้น12 ชั่วโมงไม่ได้ลุกไปไหนเลยไม่กินข้าวไม่อะไร ก็เลยลองครั้งแรก ลองครั้งแรกในการใช้โปรแกรมตัดต่อก็เลยตัดต่อเป็นพอทำนี้มาเรื่อยๆก็เริ่มชอบเริ่มอะไรพวกนี้ปุ๊บเสร็จเราก็
ยังเป็นนักแสดงอยู่เรื่อยๆเราก็ไปจีนเนาะเราก็แบบจะคุยกับผู้กำกับเยอะเราก็ดูว่าการทำงานของเขาเป็นยังไงเบื้องหลังเขาเป็นยังไงการจัดไฟที่ ซึ่งมันต่างกันไหม ผมว่าเรื่องพวกนี้อยู่ที่เทส ผม ผม เคยถามพี่คนหนึ่งบอกว่าพี่ทำไมไฟบ้านเรามันจัดไม่ได้เท่าเกาหลี ไม่ได้เท่าจีนทำไมผิวของเรามันดูไม่ ไม่ใส่ไม่โกล ไม่ เท่า ฟุ้ง เขา ฟริ้งไม่ฟุ้งฟริ้งอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าบัดเจ็ตน้องแบบไฟของเรามันไม่เยอะพอนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยซึ่งผมเห็นไฟแบบเยอะมากนะแต่ว่าพอผมไปทำงานที่จีนปุ๊บอะพี่แม่งบางทีใช้แสงธรรมชาติ แล้วก็ไฟกล่อง1ตัวไฟกล่องที่ไซส์เท่ากับโทรศัพท์1ตัวแล้วก็ส่องหน้าเราอย่างเงี้ยแล้วผมไปดูในมอนิเตอร์ก่อนที่จะ color grading ก่อนที่จะอะไรใดๆทั้งสิ้นด้วยซ้ำ เดี๋ยวเลย เฟี้ยวเลยผิวหน้ามันคือแบบ ใสดี นี่คือเราเหรอวะเหมือนใส่ฟิลเตอร์อะพี่แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้างั้นเราทำได้ดิเขาใช้ไฟน้อยกว่าเราอีกนะถ้างั้นมันน่าจะต้องเป็นที่การปรับอะไรที่เซตติ้งอะไรอย่างซึ่งผมทุกวันนี้ยังหาคำตอบไม่ได้ นี่เราแชร์ให้เว้ยเมื่อล่าสุดเราไปถ่าย LOL ใช่ป่ะLast One Loving ของฟรามวิดีโอทางทีมเขาก็ยกมาถ่ายที่เมืองไทยอะไรเงี้ย คือมันเป็นทีมนอกเหรอ เป็นทีมไทยแต่ว่าก็จะมีแบบ เป็นรายการของเมืองนอก เป็นรายการฟอร์แมตมาจากเมืองนอกอะไรเงี้ยก็จะมีทีมงานที่เป็นต่างชาติด้วยอะแล้วก็ไปเช่าสตูใช่ไหมพอเช่าสตูปุ๊บเขาก็ปิดแล้วเขาการทำงานเขาแบบฝรั่งมากนะห้ามคนนอกที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแม้กระทั่งผู้จัดการของศิลปินเข้าไปในเซตเด็ดขาดห้ามเลยทุกอย่างไมกิ้งนะคือต้องไมกิ้งก่อนนะ2 วันแล้วทดสอบเดซิเบลก่อนว่าเดซิเบลทั้งหมดอะเคลียร์ไหมทุกมุมไปยืนทุกมุมเพราะมันเป็นแบบเรียลิตี้ถูกปะเสร็จปุ๊บแล้วพี่ทีมไฟของไทยก็จัดเสร็จหมดแล้วนะเว้ยเสร็จพอมาถึงวันเซตอัพอะทีมต่างชาติมาถึงอะเปลี่ยนไฟหมดเลยเว้ยแล้วมึงเชื่อปะอุปกรณ์เซตเดียวกันนะแต่เปลี่ยนคนจัดอะไอ้เฮียเป็นรายการฝรั่งเลย ภาพเปลี่ยนสี มึงกูเพราะว่ากูมาวันที่พีไลท์อ่ะกูเห็นพีไลท์เลยว่ามันแบบมันเคลียร์มากเลยเว้ยพอเป็นรายการไทยเรารู้เลยว่าเนี่ยรายการที่เราทำประจำทุกอย่างเคลียร์หมดแต่พอทีมงานที่ต่างชาติเขาเข้ามาดูวันไลติ้งจริงๆอ่ะเขาเปลี่ยนไฟไลติ้งใหม่หมดเลยเว้ยไอ้เชี่ยแล้วเซตเดิมนะไฟชุดเดิมแม่งเป็นรายการฝรั่งเลยกูแบบเชี่ยว่ะแม่งบางทีแม่ง มันจะมีเทคนิ นิ ค ด กับ นึงอ่ะ ใช่ เทสบางอย่าง มันจะเป็นเรื่องของเทสซึ่งจริงๆ คือจากประสบการณ์ผมนะส่วนตัวนะเรื่องของเทสคือ สอนกันไม่ค่อยได้ไหม มันเป็นอะไรที่มันแล้วแต่ประเทศจริงๆมันแล้วแต่ประเทศเลยพี่คือมันก็เกิดคำถามใช้กล้องเดียวกันเลนส์เดียวกัน แต่แค่เปลี่ยนคนที่เขาใช้อุปกรณ์พวกนั้น ก็เหมือนถ่ายรูปอะถ่ายรูปกันมุมเดียวกันแค่แบบคนแต่ละคนมันจะมีแองเกิลอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนกันแล้วมัน จ ก็ ริงๆแล้วเดี๋ยวนี้อุปกรณ์บ้านเราอ่ะก็อั เลิ ป ศ ทูเดตแล้วนะ ก็ดีมากแล้วนะ แทบจะแบบโอ้โห พี่เราใช้กล้องเดียวกันกับที่จีนพอผมมาไปนั่งดูกล้องแล้วผมก็แบบอ๋อกล้องเรดโอเค เหมือนกันหมด ก็เหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าไม่รู้มันคืออะไรที่แบบเขาทำ แต่ก็ดีนะมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องเรียน มัน รู้ ก็ ไง เป็นสิ่งใหม่เนาะสิ่งที่เรียนรู้แล้วก็ต้องปรับ แต่ ไป ผม ตาม ว่าเราแค่ต้องเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ใช่ ซึ่งเนี่ยแหละที่ผมกลับมาเพื่อเปิดบริษัท MDA Entertainment ที่จะทำโปรดักชันของตัวเองเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกผมต้องการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่พัฒนาขึ้นผมต้องการมาพัฒนา as a whole ผมไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะจริงๆผมเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองมากๆเลยไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรแต่ว่าผมแค่อยากจะลองเฉยๆว่าเพราะว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้าง logical ถ้าผมเห็นว่าที่เนี่ยทำได้แล้วเขาใช้อุปกรณ์แบบเดียวกันแล้วทำไมเราถึงทำไม่ได้ เราก็ต้องทำได้ แล้วถ้าบอกว่ามันเป็นที่เรื่องของแสงบ้านเรา temperature บ้านเราทำไมเกาหลีเขามาถ่ายบ้านเราแล้วเขายังได้คุณภาพเดียวกันกับโรงงานอยู่ อันนี้ถ้า ใช่ อันนี้พวกนี้เห็นภาพเลย ใช่ เพราะว่าทีมโปรดักชั่นต่างประเทศอ่ะพอเข้ามาถ่ายในเมืองไทยอ่ะเอา ภาพก็ยังเป็นฝรั่งอยู่ ไอ้เหี้ยเหมือนไปดู เกาหลีอยู่ ไปดูตัว Netflix อ่ะพวกที่เป็นสตรีทฟู้ดไทยแลนด์อ่ะ โอ้โห เนี่ยคือถ่ายประเทศไทยนะ แต่เห็นเลย พวก history ใช่ channel อะไรเงี้ย ที่มาถ่ายเจ๊ไฝที่มาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแบบเชี่ย มีซีรีส์เรื่องหนึ่งเขาก็มาถ่ายที่ไทยผมเห็นเขานั่งตุ๊กๆแสงเขาก็ยังเป็นแสงเกาหลีอยู่ดีหรือแม้กระทั่งโอเคผมไปถ่ายแมกกาซีนจีนอันหนึ่งแต่เขาบินมาถ่ายให้ผมที่ไทยเลยนะกล้องเบื้องหลังการถ่ายรูปไฟคือเขาไม่ได้ใช้ไฟเยอะด้วยใช้ไฟ1ตัวแต่แบบอยู่ที่เซตติ้งผมพอฟังจีนรู้เรื่องผมก็ฟังเขาแล้วก็แบบเขาปรับเซตติ้งตรงนี้นี่หว่าเขาปรับตรงนั้นเขาปรับตรงนี้นู่นนั่นนี่แล้วเขาก็กดแช่รูปที่ไม่ได้ต้องรีทัชรอดประมาณ 90% เนี่ย จบหลังกล้องเลย จบหลังกล้องเลยรีทัชแค่นิดเดียวพอ ก็จริงๆแล้วการที่ไมค์เปิดก็เป็นเหมือนออปชั่น ดีนะ อีกสักออปชั่นหนึ่งที่แบบว่าโอเคอยู่อาจจะแบบอยากลองอะไรใหม่ๆก็อันนี้ก็เป็นอีก จะได้เป็นสีหนึ่งในวงการ ใช่มันก็ แล้วคือเรื่องที่ผมทำมันค่อนข้างที่จะออกนอกกรอบ คือเหมือนกับว่ามันไม่เซฟอะพี่ เรื่องท็อปิกของการเป็นแวมไพร์อะแบบที่ไมค์บอกว่าทุกคนก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยแต่งตัวผีค่ะ เอางี้ล่าสุดที่กูดูแวมไพร์นะคือพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ ใช่ไงมันจะ เพลงผีบอก มันจะ นานมาก ไม่ ทำเป็นหมื่นคำเรื่องมาทุกคำแทนใจ น
นึกออกป่ะมันจะมีอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันไม่โมเดิร์นน่ะแล้วมันกลายเป็นว่าเป็นเรื่องที่แบบ แต่ในยุคเราตอนเด็กอ่ะ อันนั้นคือล้ำแล้ว ล้ำแล้ว เพราะว่าตอนนั้นละครบ้านเราก็จะเป็นแบบหนึ่งพอมี Exact เข้ามาพี่บอยเข้ามาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะมีคนก็รู้ว่าเนี่ยละคร Exact ซึ่งเนี่ยตอนนี้มันเปลี่ยนเจนแล้วมันผลัดเจนแล้วมันเป็นเจนใหม่ๆเป็นเจนแบบเจฟเนี่ยเป็นเจนแบบไม้มาแล้วอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเชื่ออยากเห็นซีรีส์ที่เด็กรุ่นนี้ทำเหมือนกัน ที่สังเกตในไพลอตไหมว่าไม่มีมาแห่หรือมากัดคอไม่มีอะไรกันเลยเนี่ยแหละคือแวมไพร์ที่ผมกำลังจะสื่อสารอยู่ แต่ว่าเราชอบนะที่แบบไม่เอาแบบชีวิตความรักตัวเองอะแล้วมาตีความเป็นแวมไพร์ซึ่งโอเคมุมมองความรักของแต่ละคนอะมันก็มุมมองมันแตกต่างกันแต่ว่าเนี่ยหยิบมาแล้วมาตีความเป็นเรื่องแวมไพร์ พี่รู้บอกว่าทำไมผมถึงเลือกแวมไพร์ เพราะว่า คือคนเราอะเวลามีความรักต้องไม่ใช่ความรักที่แบบแค่เราเป็นแฟนกันนะเราไปเดทกันนะหรืออะไรเงี้ยคือพออายุจุดหนึ่งเราจะรู้ว่าเนี่ยแหละคือแบบเชื่อเราพูดคำว่ารักมาตั้งนานแต่เราเพิ่งมาเข้าใจความหมายของมันวันนี้เว้ยแล้วเมื่อวันหนึ่งที่เราสูญเสียความรักนั้นไปอ่ะอันนั้นไปอ่ะแม่งพี่ความรู้สึกข้างในเหมือนมันมีบางอย่างในตัวเราตายไปแบบตายไปจริงๆอ่ะแบบตายแบบ แตกสลายไปเลย แตกสลายเป็นแบบเศษส่วนเป็นชิ้นๆแล้วตายไปเลยอ่ะแต่แม่งเรากลับยังต้องมีชีวิตอยู่ต่อและเดินหน้าต่อไป มันจะต่างอะไรจากแวมไพร์อ่ะที่เขาตายไปแล้วแต่เขายังมีชีวิตอยู่ต่อ คือบางทีเขาก็ไม่ได้อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อแต่แม่งแบบอิโมโทไง ใช่หลายๆคนน่ะจะบอกว่าแบบเฮ้ยถ้าเราเป็นอมตะได้ก็ดีดิแต่ว่าคุณลองคิดดูดิถ้าคุณมีชีวิตอมตะคุณแฮปปี้ดีก็มันก็โอเค แต่ว่าถ้าคุณมีชีวิตอมตะแล้วคุณอยู่ไปอีกยาวๆเลยอ่ะแล้วคุณมีทรามาคุณเกิดการสูญเสีย แวมไพร์มันจะแบบเห็นเพื่อนใจตายจากกันไปเยอะ เราชอบในมุมเนี้ยในมุมที่แบบหนังที่พวกคนที่อยากเป็นอมตะหรือว่าแวมไพร์อะความเจ็บปวดอย่างหนึ่งเลยคือคนที่เรารักแม่งตายไปแต่เรายังต้องอยู่เนี่ย ใช่ คนอยู่ไม่ทรมานกว่า ใช่แล้วเนี่ยแหละ ตายไปเรื่อยๆตายไปเรื่อยๆ และเนี่ยแหละคือความหมายของคำว่ารักเลยพี่ การลาจากและแม่งเรายังต้องอยู่ต่ออพี่เก็ตปะมันกลายเป็นความทรงจำอะที่มันจะหลอกหลอนเราไปตลอด เพราะว่าเรา แต่ รั มั ก นแอ เขา ค แล้ว ชั่น เรา ด้วยดีในเรื่องนั้นอะ แต่เขาบอกเป็นลอม ใช่ คอม มันแอคชั่นด้วยอะ ไม่แต่เรามีแอคชั่นไงเรามีแอคชั่นเพื่อให้เพิ่มกิมมิคเพราะถ้ามันเป็นรอมคอมอย่างเดียวมันน่าเบื่อ มันก็จะไม่ประมาณ มันก็จะเป็นช่องของแบบรอมคอมที่แบบ typical ทั่วไปที่แบบมีคนมายืนคุยกัน แต่ถ้าสมมติว่าเราแอคชั่นแล้วแอคชั่นเนี่ยคือผมไม่ได้วางเป็นแอคชั่นแบบต่อยเตะคือผมต้องการเป็นแอคชั่นที่แบบผมไม่รู้นะว่าผมจะสามารถทำได้ไหม เห็นมีตีลังกามีตีลังกามีแบบ แต่ reference ผมอะเป็นพวก Marvel เป็นซูเปอร์พาวเวอ Marvel ร์ DC แนวนั้น ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับ 1 บัตเจ็ต บัตเจ็ต บัตเจ็ตประเทศไทย ซึ่งบัตเจ็ตประเทศไทยนี่แบบ ขอเอางี้ดีกว่า บัตเจ็ตประเทศไทยก็ค่อนข้างท้อพี่แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ผมแล้วว่าผมจะเอาบัตเจ็ตเราเนี้ยเอามา บริหารยังไง เอามา allocate ยังไงให้มันจัดสรรยังไงให้มัน ดีที่สุด ดีที่สุดทำออกมาได้ผลงานดีที่สุดอย่างตัวอันเนี้ยตัวไพลอตอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือผมต้องคิดเองว่าเราจะทำยังไงดีว่าด้วยงบแค่เนี้ยให้ตัวแอคชั่นใน30 วิเนี่ยมันออกมาแล้วมันดูแบบอินเตอร์ แล้วดูแบบจับคนได้เลยอ่ะ ใช่ให้คนแบบว้าวอะให้คนแบบ เห็นปึ้งแล้วแบบเชี่ยอยากดู อะไรแบบ ดู เนี้ย แบบต่อ คือผมอยากทำเป็นหลายซีซั่นอะไรเงี้ย แสดงว่าวางโครงเรื่องไว้ยาวเลยไม่ได้กล่าวว่าจบซีซั่นเดียวอยู่แล้ว ไม่ได้กะว่าอยากจะจบซีซั่นเดียว แต่ว่าก็ต้องรออย่างที่บอกก็ต้องรอดูฟีดแบ็กของซีซั่นแรกก่อน ไม้วางไว้ไหมว่าซีซั่นหนึ่งจะกี่ EP กี่ 8 ครับ 8ใช่ไหม 8 ใช่ แล้วก็ EP ละประมาณครึ่งชั่วโมง ไม่ครับ EP แล้วประมาณเกือบชั่วโมง เกือบชั่ ป วโมง ระมาณแบบเกือบชั่วโมงใช่ตอนแรกผมวางไว้ 10 ด้วยซ้ำแต่ว่าผมรู้สึกว่าพอเขียนบทไปเขียนบทมาแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ว่ะเดี๋ยวมันจะมีบาง EP ที่มันจะ มันจะเยอะ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยลดบีบลงมาให้เหลือ8 EP แล้วให้มันแบบกระชับดีกว่า แต่ฉันว่า 8 ก็ดีนะ หมายถึงว่า กำลังดี กำลังดี กำลังดีเดี๋ยวนี้สำหรับคนสมัยนี้กำลังดี ซีรีส์6 ตอน 8 ตอนโอเคแล้วกำลังเฟี้ยว ใช่ คือถ้าเกิดพี่เปิด Netflix แล้วดูอันบางสมัยก่อนเนี้ยมันจะมีแบบ 23 ตอนละชั่วโมงเปิดก็ท้อแล้วอ่ะ กูไม่เอาแล้ว เปิดแล้วท้อเลย ไม่เอาแล้ว ว่าเต็มที่12กู เพื่อน นี่ บอก แม็กสำหรับกูแล้ว เพื่อนบอกว่าอันนี้สนุกมากไปดูไอ้เหี้ย เอางี้ดีกว่ากูเป็นคนที่ชอบดูการ์ตูนมากอะแต่เรื่องนึงที่กูไม่ได้ดูคือวันพีซเพ เฮ้ย ราะว่ากู เซม เพราะว่ากูอะ Same คือแบบมันเหมือนแบบเราลอสตอนเด็กตอนไอ้ช่วงนั้นเราเป็นเหมือนซ้อมบอลแล้วเราก็ไม่มีเวลาดูใช่ป่ะ เออ แล้วพอจะมาไล่ดูอะ เลย แล้วกู มันเย เห็ อะ นแบบ เกิน 700-800 ตอนอะกูแบบ โอ้ย กูจะต้องเริ่มตรงไหนนะ โคตรท้อ ผ เล ม ย ผมอ่านวันพีซตั้งแต่เด็กแล้วแบบพอมันมาถึงตอนเนี้ย เออ แม่งยังไม่จบสักทีเลยอ่ะ ใช่ พระเอกยังไม่เก่งเลยอย่างเงี้ยหรอ เพลงแปลงร่างแล้วอ่ะ คือก ลายเป็นแบบ มันไปอย่างนั้นแล้วอะ ไปละไปเพี้ยนละ แต่เนี่ยหมายถึงว่าก็คือเวลาดูอ่ะเห็นเพื่อนๆแชร์กันก็พอจะรู้พอเลยรู้โครงเรื่องว่าออกมันไปตรงไหนแต่ว่าพอจะไปเริ่มจากหนึ่งอ่ะแม่งท้อ แม่งท้อใช่ แม่งท้อ แต่ผมเป็นคนชอบอนิเมะมากนะ เพราะ อ่า เพราะฉะนั้นไอ้พวกซีรีส์ที่ผมจะทำเนี่ยมันจะอินสปายโดยอนิเมะหรือหนังกะค่อนข้างเยอะ
เพราะฉะนั้นมันจะมีความเบียวในพวกแอคชั่นซีนต่างๆนานามันจะมีพวกอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยแบบ แต่ว่าความบิวมันเลิศนะเว้ยเพราะว่ามันอะไรป่ะสำหรับแบบพวกซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบการ์ตูนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันทำให้เรามันมีไฟ something ที่แบบ ใช่ใช่ กับตัวละคร ซีนแอคชั่นมันจะสนุกขึ้นแบบ มัน ผมแบบลงมาแล้วแบบ เว้ย ปราณวาลีระบำดาบที่หนึ่งอย่างเงี้ย ไปแล้วไปดูสุโกจัง ไปแล้วไปแล้ว ทำไมแล้ว ไปแล้วกูดาบพิฆาตศูนย์อีกแล้ว ที่ก้าศูนย์ แต่ ปรา ว่า ณ มัน วา ต้อง ลี มันต้องมีความเบียวเว้ยไม่เบียวไม่ได้ ถ้าไม่เบียวปุ๊บมันไม่อินกับตัวคาแรคเตอร์เว้ย ไม่แต่ดูแบบพวก ใช่ ซีนที่ ใช่ ตีลังกาก็มาเหยียบแล้วก็เอามีดแทงแล้วก็เบียวอยู่นะ ใช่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  ดูแวมไพร์อยู่นะ มันดูแบบเหมือนพวก Ghost in the Shell หรืออะไรเงี้ยเหมือนแบบหรือแบบพวกอะไรจูจูไคเซนอะไรวะ เซน เดี๋ยวอีกทีนึงแหม เฮ้ย ชอบ แต่ว่า ชอบ ไอ้ยี่แต่ใครจูนนะไม่สนุกจริง สนุก สนุกมากส ยั นุ ง ก ไม่ มาก ได้ดูเลยอะอยากดูเห็นจะดูแล้วก็ท้ โอ อ เคเดี๋ยวกูกลับ อีกอันหนึ่งที่ผมแนะนำให้ไปดูเลยนะ Inside Out 2 โอ้ยอยากดูมาก สนุก พี่ผมไปดูมาเว้ยผมพาแม็กซ์ไปดูผมแบบตอนแรกผมแบบนั่งเล่นโทรศัพท์อ่ะพอดูก็น่าสนใจดีก็วางโทรศัพท์แล้วก็นั่งดูไปสักพักหนึ่ง ร้องไห้ ร้องไห้ แล้วเชียว แล้วไม่ใช่ร้องไห้ธรรมดาพี่ร้องไห้สะอื้นจนต้องเอาเสื้อขึ้นมาปิดหน้าตัวเองแล้วอย่างเงี้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วแบบผมแบบไม่เชื่อตัวเอง แต่ก็ต้องเชื่อว่าแบบมันฮิตผู้ใหญ่อย่างเรามาก มันฮิต ว่า แบ เขา บ บอกว่าหนังพวกนี้มันเป็นหนังให้ผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่ ไม่ได้ ดูนะ ให้เด็ก แล้วงานอื่นล่ะคุณไมค์นอกจากตัวแบมที่กำลังแบบ ผมมี ม่วน แพ กับ ล มัน มีแพลนงานอื่นไว้เยอะแต่ว่า อะไรคอนเสิร์ตแบบ เรื่อง มีะ เพ ไบ้า ลงเนี่ยอยู่ในหัวผมตลอดเวลาเลย แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะเริ่มยังไงดี ผมมีเพลงแล้วที่อยากทำผมมีนู่นนี่ที่อยากทำแต่ว่าทุกอย่างมัน require investment มัน require team มัน require หลายอย่างมากเลย ซึ่งตอนเนี้ยคือถ้าผมไปโฟกัสตรงนั้นด้วยเนี่ยผมจะหลุดจากแบม อืม ซึ่งแบมก็ขาดตัวผมไม่ได้เหมือนกัน ซึ่งแต่ก่อนผมทำแบบเนี้ยเยอะๆๆๆๆๆแล้วผมรู้สึกว่าผมเฟลแล้วมีรอบข้างผมเนี่ยบอกว่า โฟกัสทีละ ยู อย่าง ควรจะโฟกัสทีละอย่างแล้วทำให้มันดี ก็จริง ผมก็เลยเอา mindset เนี้ยมาแล้วก็บอกว่าถ้างั้นผมโฟกัสทีละอย่างก่อนแล้วเอาให้มันดี แต่แน่นอนว่าบริษัทผมทำแค่แวมไม่ได้ปีหน้าผมต้องคิด line up ซึ่ง line up เรื่องอื่นๆ ผมต้องคิดตั้งแต่ตอนนี้ ถูกไหมเพราะว่ามันต้องมองแล้วนี่มัน มันต้องมองแล้ว นี่ ใช่ มันไตรมาส 3ของ ไตรมาส ปี สาม นี้นะ ของปีแล้วเพราะฉะนั้นถ้าผมจะทำหรือถ่ายหรือเปิดกล้องปีหน้าผมจะต้อง ต้องเริ่ม ผม นะ ต้องเริ่มแล้วผมต้องเริ่ม ต้องเริ่มคิด ขึ้น โปรเจกต์แล้ว โปรเจกต์เรื่องอื่น ซึ่งจริงๆมีไอเดียอยู่ในหัวอยู่แล้ว แต่เพียงแค่ว่าต้องรอ form up team เขียนบท ซึ่งเขียนบทนู่นนนนี่คือผมเป็นคนชอบ involve เรื่องบท ผมให้ความสำคัญกับบทที่สุดอะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องแยกร่างนิดนึง แต่ว่าผมยังมีเวลาที่จะไปออกงานอีเวนต์ต่างๆนานานะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าคือถ้าใครฟังคลิปนี้ดูคลิปนี้อยู่สามารถจ้างผมได้นะครับผม ซึ่งดีเลยเพราะว่าอย่างหนึ่งที่คนไม่รู้อ่ะอย่างพวกเราเองก็ยังไม่รู้ว่า คือไม้ กลับมาอยู่นี่แล้ว ใช่ หรือแบบบางทีไม้รับงานที่จีนอย่างเงี้ยไม้ไปแบบ2 วันอย่างเงี้ย5 วันอย่างเงี้ยแต่ไม้เบสไทยเนี่ยตอนเนี้ยก็คือจ้างงานได้ทั่วไปปกติสามารถเรียกใช้งานได้ตลอด อี เว เวนต์ ลา ได้หมด อีเวนต์มาเถอะมาสักทีเถอะ ซีรีส์หนังก็รับได้หมด แล้วเวลาผมไปอีเวนต์ผมให้เขาคุ้มนะ ผมตัดคลิปเพราะผมเป็นในฐานะผู้กำ ช กับ อบชอบ ล่าสุดผมไปอีเวนต์เนี่ยผมตัดคลิปให้เขาอะคืออาร์ตแบบตัดคลิปแบบอาร์ตให้เลยอะแบบเอาไปเลยผมแบบทำให้ฟรีผ ต้อ ม ง ถ เอา นั ตั ด ง อยู่ ค์ แล้ว ทำซีรีส์ครับรับครับ ใช่ครับต้อง อีเวนต์รับหม เอา ด ตังค์มาทำซีรีส์ครับผมรับหมดครับ มือไว้สวย รับ ๆครับ หมดทุกอย่างครับ รับหน่อยครับผมพร้อมที่จะไปอีเวนต์แล้วคือไม่ใช่อะไรแฟนคลับผมก็อยากเจอไงเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เจอผมเลย แล้วหลังๆผมเพิ่งเริ่มมาทำอะไรรู้ป่ะพี่ ผมเพิ่งรู้ว่าประเทศไทยมีวิวัฒนาการไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวัฒนธรรมพูดผิดวิวัฒนาการวะ เป็นเหมือน วัฒนธรรมการรวมพล เราพูดอะไร คือแฟนใช่ไหม คือรวมพลแฟนคลับหลังจบอีเวนต์ อ๋อหมายถึงว่าโอเคถ่ายรูป ถ่ายรูปเจอกัน อ่า ทักทายพูดคุยต่างๆนานาซึ่งแต่ก่อนยุคเรามันไม่มี ยุคเราคือเสร็จแล้ว ก็ ก็ เลย กลับเลย ก็เลยแบบเดี๋ยวนี้มันมีแบบนี้ก็เลยแบบก็ดีนะก็แบบได้เล่นกับแฟนคลับได้เตาะได้อะไรกัน ได้เจอได้คุยกัน พูดคุยกัน ได้เล่นกัน ก็น่ารักดีเป็นโมเมนต์ที่แบบมันก็ทำให้เราใจฟูอะเนาะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบ ซึ่ บ งแฟนคลับของไม้ในส่วนใหญ่จะเป็นแฟนคลับตั้งแต่ก๊อปไม้เลยหรือว่าเรา มี เราสังเกตเราจะเห็นเจนไหมว่ามันแบบ ช่วงหลังๆ ถ้าล่าสุดผมรู้สึกว่ามีหมดเลยตั้งแต่ยุคกอล์ฟไมค์แล้วก็มีรุ่นใหม่ แล้วก็มีคนจีนคนต่างชาติ มีฝรั่งล่าสุดไปก็เจอฝรั่ง ผมก็แบบมีหลากหลายรูปแบบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเราก็จะได้รู้จักแฟนคลับของเรามากขึ้นด้วย แล้วก็คือเขาก็จะได้เจอเราตัวเป็นๆเพราะว่าปกติเขาก็จะได้เห็นผมแค่ในแบบ TikTok ในอะไรไลฟ์ต่างๆนานาในโพสต์ก็สนุกดีครับ
สนุกดีชอบอะไรแบบนี้ แต่ว่าเราว่าคนก็ยังคิดถึงไม้ร้องเพลงอยู่นะก็อยากให้แบบกลับมาร้องเพลงกลับมาเพราะอย่างล่าสุดอย่างคอนเสิร์ตกับไม้มันก็จะใจฟูว่ามันแบบได้กลับมาเป็นแบบนักร้องเล่นคอนเสิร์ตเป็นตัว จริง มันเป็นคอนเสิร์ตที่เรา ฟินปะ ๆ จริง ๆ ผมมีคุยกับก๊อฟเรื่องจัดคอนเสิร์ตก๊อฟไหมแต่ว่ารอบนี้ผมต้องเป็นฝ่ายไปงอเขามา อ๋อ ลองไปถามก่อนว่ามันอยากจะจัดหรือเปล่า อีกรอบนึง สักรอบหนึ่งมันครบรอบ 20 ปี ถ้าจัดปีหน้านะคือครบรอบ 20 ปีก๊อฟไหมพอดี คือแฟนคลับคนแรกก็ตอนนี้ก็แต่งงานมีลูกกันหมดแล้ว เขามีลูกกันไป 3-4 คนแล้วพี่ โอ้โห ถ้า20มันน่าจะหลายคนละ ถ้า20 ปีอะ เขาต้องหนีลูกหนี มาดู สามีมาดู เออ อย่างคอนเสิร์ตแล้วสนุกไหม อุ้ยพี่สนุกมากพี่ ใช่ปะมัน โดยเฉพาะเพลงมันนี่อะเนาะพี่ สุด อันนั้นคือแบบใส่ฟิลแบบลิซ่ามาเต็มมาก ก็แบบว่าขึ้นเวทีแบบนานๆทีได้ขึ้นผมก็แบบโชว์เต็มที่อะไรเงี้ยแบบว่าปล่อย พยายามจะทำโชว์ให้ดี เว้ยคือตอนนั้นคือเราทุ่มมากนะ อืม เวลาเราน้อยนะ แต่ว่าผมทุ่มกับโชว์แบบทุกโชว์มากๆเลย แล้วก็วางซีเควนซ์เองอะไรเองกันหมดเลยอะไรเงี้ย พวกนางเป็นคนแบบเต็มที่กับชีวิตอะเต็มที่กับทุกอย่างอะ ๆเฮ้ยแต่ไอ้แบบนี้น่าดูจริง จริง น่าดูเลยดูทีเซอ ผ ร์ ม แล้ว จะพยายาม น่ดู ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ รอติดตามเลยฮะ ไม่ promise นะครับ เดี๋ยวโดนข้อหาว่าผมโอ้อวด เาดีกว่าขอให้ได้บัตเจ็ตที่ต้องการแล้วกัน อ่า ถ้าได้บัตเจ็ตที่ต้องการรับประกันอยู่แล้วแหละว่าไม้มันทำให้ถึงสุดอยู่ ดี แล้ว แน่นอน 100 ล้านสาธุ ฝากช่องอีกทีสิพี่ไม้คนจะไปติดตามดูทีเซอร์แบมที่ไหน ไปดู Vamp the Series ได้ที่ช่อง MDA Entertainment นะครับผม แล้วถ้าจะอัปเดตคิวงานพี่ไม้ล่ะไปดูก็ใน IG ใน Instagram ได้เลย อัปเดตคิวงานหรือว่าอะไรพวกนี้ของไมค์ก็ดูใน IG ของไมค์ส่วนตัวได้เลยครับ M1K Angelo เผื่อ ครับผม มีอีเวนต์ไปเจอกัน เผื่อมีวงอีเวนต์ไปเจอกันได้ แล้วก็ลูกค้าตอนนี้อยู่ไทยแล้วนะครับ ลูกค้าพี่ๆลูกค้าทุกคนครับตอนนี้ไมค์อยู่ไทยครับ ใช่ครับ จีนนะครับ ไมค์เบสอยู่ไทยครับผม หายเงินทำซีรีส์นะครับ จ้างงานได้ครับพรีเซนเตอร์หรือว่าจะเป็นอีเวนต์ต่างๆนานานู่นนนนี่คือไมค์อยู่ไทยครับ พร้อมเปิดรับครับ ได้เลยขอบคุณนะครับพี่ไม้ ขอบคุณครับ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  ไป